เป็นวันแรกของปีใหม่นะครับปี 2025 นะครับก็สัญญากับตัวเองว่าวันนี้จะทำวิดีโอบล็อกครั้งแรกในชีวิตนะฮะหลังจากที่ลังเลมานานนะฮะหัวข้อในวันนี้ที่อยากจะคุยนะครับหรือแชร์ประสบการณ์ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับจากที่ผมอยู่ที่นิวซีแลนด์มาเกือบ30 ปีนะครับก็ดูแลนักศึกษามาใช้ระยะเวลาก็เกือบประมาณ20 กว่าปีนะฮะก็หวังว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาจะช่วยให้ผู้ปกครองนะฮะหรือน้องๆพี่ๆที่มีความคิดอยากจะมาเรียนที่นิวซีแลนด์ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่นะครับตั้งแต่มัธยมจนถึงระดับมหาวิทยาลัยผมก็คิดว่าประสบการณ์ผมก็จะช่วยให้ข้อมูลตรงนี้นะฮะก่อนที่จะตัดสินใจมานะครับอันดับแรกนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นที่นิยมนะฮะที่ผู้ปกครองจะส่งลูกๆมาในระดับมัธยมจะมากกว่านะครับรองลงมาก็คือมาเรียนภาษาแล้วก็มาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยดังนั้นผมก็จะพูดในเรื่องของก่อนที่คุณจะส่งลูกคุณมาเนี่ยเราต้องรู้อะไรก่อนนะฮะเราต้องรู้อะไรก่อนนะฮะอันดับหนึ่งผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ว่าลูกของคุณเองเนี่ยหรือบุตรหลานของคุณเองเนี่ยเป็นคนแบบไหนเป็นมี personality อย่างไรนะฮะผมให้คำพูดง่ายๆเหมือน grading หรือรู้จักลูกของเราเองโดยแบ่งเป็น A B และ C นะครับแน่นอนระดับ A ก็คือเด็กเกรด A เนาะเราคงจะทราบได้นะครับว่าลูกของเรามีบุคลิกลักษณะยังไงนะฮะการเรียนเป็นยังไงความรับผิดชอบเป็นยังไงนะฮะก็คงจะรู้ได้จากการเรียนของลูกเราเองในประเทศไทยนะครับถ้าลูกของเราได้เกรด A มาตลอดได้เกรด 4 มาตลอดนะฮะผมก็จะบอกไว้ว่าอันนี้ไม่ค่อยน่าห่วงนะครับเพราะผมคิดว่าลูกของคุณมีความรับผิดชอบพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะไปเรียนที่ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอื่นไม่ใช่แค่ประเทศนิวซีแลนด์นะฮะและจะไปเมืองไหนก็ได้นะครับอันที่สองคือในระดับเกรด B นะครับเกรด B ก็คือพอใช้ปานกลางไม่ดีไม่แย่นะฮะอันนี้ก็เช่นกันนะครับอาจจะมีความสงสัยในเรื่องจะส่งมาเมืองใหญ่ดีไหมหรือจะส่งไปเมืองที่มันเงียบสงบดีกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กเกรด B ก็ต้องเข้าใจต้องปรึกษาคนที่รู้จริงๆว่ามาเมืองไหนถึงจะได้ประสบการณ์หรือจะคุ้มค่าเงินมากที่สุดนะครับอันดับที่3ที่ผมจะกังวลมากที่สุดแล้วก็ผมคิดว่าผมประสบการณ์กับที่ผ่านมาก็คือจะเจอกับเด็กเกรด 4 นะครับก็คือเด็กที่ไม่ใช่ถึงกับแบบว่าผมเคยเจอเด็กที่แย่มากๆนะฮะถึงขนาดที่แบบว่าเป็นจิตเภทก็มีเคยติดยามาก่อนก็มีก้าวร้าวมาก่อนก็มีไม่เอาไหนไม่เอาอะไรเลยนะฮะก็คือไม่ใช่เป็นคนที่เลวนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่มีความรับผิดชอบที่เราอยากจะให้เขามีนะฮะอันเนี้ยเป็นเด็กที่ผมคิดว่าต้องการดูแลเอาใจใส่พอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กเกรด C น่าจะเป็นเด็กที่พ่อแม่จะต้องคุยกับผู้รู้หรือผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นเบื้องต้นที่ผู้ปกครองจะต้องเข้าใจก่อนที่จะไปหาข้อมูลว่าเราจะส่งไปประเทศอะไรเราจะส่งไปเมืองไหนเราจะส่งไปสถาบันอะไรนะครับต้องรู้จักลูกตัวเองก่อนก็คือลูกของเราเกรด A เกรด B หรือเกรด C ประเมินลูกของตัวเองก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมีแบบสอบถามนะฮะลิงก์ติดไว้นะฮะเพื่อที่จะประเมินบุคลิกลักษณะลูกของคุณเองนะครับก็สามารถที่จะลองทำแบบสอบถามนี้เป็นเบื้องต้นก่อนถ้ายังไม่ทราบที่ว่าเราจะลูกของเราเป็นยังไงนะครับขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันแรกของปีใหม่ 2025 ครับแล้วเราจะเริ่มไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ถ่ายที่สถานที่
ที่เป็นจุดที่เราถ่ายพลุเมื่อปีใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสวัสดีครับ